เรามีเมนูอาหารลดน้ำหนัก7อย่างใช้ไมโครเวฟอย่างเดียวอร่อยง่ายสุดๆไข่มายองเนสกับเบคอนใช้เบคอนอะไรก็ได้วางกระดาษอเนกประสงค์บนจานแล้ววางเบคอนประกบด้วยกระดาษอีก1ชั้นเป็นกระดาษซับมันเบคอนแล้วเอาเข้าไมโครเวฟความร้อนเต็มที่ประมาณ1นาทีแล้วลองเปิดดูว่าสุกหรือยังถ้ายังก็เวฟต่อเช็คทุก10วินาทีมันไม่เร็วมากนะการอบเบคอนในไมโครเวฟทำให้ไขมันออกมามากกว่าการทอดทำให้เบคอนลีนมากขึ้นและกรอบอร่อยแบบไม่ต้องล้างกระทะตอกไข่ใส่ถ้วยกี่ฟองก็ได้แล้วแต่หิวขนาดไหนเราใช้มายองเนส QP ห่อสีเหลือง1ช้อนโต๊ะต่อไข่1ฟองแล้วตีให้เข้ากันอย่างกระฉับกระเฉงจนมันเป็นครีมสวยๆแบบนี้แล้วเอาเข้าไมโครเวฟความร้อนสูงประมาณ1นาทีนิดๆซูมให้ดูว่าจะเห็นไข่ฟูขึ้นมาเป็นเหมือนภูเขาไฟพอรู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วทนไม่ไหวแล้วรีบปิดมันก็จะเหี่ยวลงใช้แก้วกาแฟที่มีหูก็จะสะดวกใช้มีดไถแก้วคว่ำจานแล้วทำ upside down พลอปเหมือนเป็นไข่ซูเฟลเอาเบคอนวางสวยงามน่ากินโรยพริกไทยดำไข่เนื้อเนียนนุ่มลื่นเบคอนกรอบไข่อันนี้เราฟังมาจากเชฟมิชลินสตาร์เชียวนะเขาบอกว่าเป็นออมเล็ตที่อร่อยที่สุดไม่น่าเชื่อว่าทำในไมโครเวฟไข่1ฟองมีโปรตีนประมาณ6กรัม3ฟองเท่ากับ18กรัมเบคอนมีโปรตีนน้อยมากประมาณ2กรัมรวมเป็น20กรัมไม่มีคาร์โบไฮเดรตมายองเนสถึงแคลอรี่จะสูงหน่อยแต่โปรตีนจากไข่และไขมันช่วยให้อิ่มท้องได้นานรักษาระดับน้ำตาลในเลือดลองสังเกตดูว่าระหว่างวันจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่จะได้ไม่กินแล้วกินอีกเป็นแคลอรี่ซ้ำซ้อนเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา15ปีแล้วปีนี้เราอายุ45ไข่เบคอนชีสแซนด์วิชกับ scrambled eggs ทำเบคอนเหมือนเดิมแต่คราวนี้ใช้2ชิ้นใส่ไมโครเวฟใช้เวลาประมาณ2นาทีนิดๆเสร็จวางพักไว้ตอกไข่1ฟองจิ้มไข่แดงให้แตกมันจะได้ไม่ระเบิดโรยเกลือพริกไทยเราชอบใช้ถ้วยใสจะได้เห็นความเป็นไปเอาจานปิดเพื่อความปลอดภัยไม่มีอะไรคุ้มค่ากับการต้องทำความสะอาดไมโครเวฟประมาณ20วินาทีลองเช็คดูว่าสุกหรือยังถ้ายังเหลวๆอยู่ก็เวฟต่ออีกสัก5วินาทีได้ไข่ดาวแบบไม่ต้องทอดใช้ขนมปังอะไรก็ได้วางขนมปัง1แผ่นวางไข่ดาวบนขนมปังชีสยี่ห้อนี้ถูกที่สุดและอร่อยดีวางบนไข่ร้อนๆให้มันเริ่มละลายวางเบคอนบนชีสแล้วปิดแซนด์วิชหั่นเป็น3เหลี่ยมดูความน่ากินของมันทำ scrambled eggs ตอกไข่กี่ฟองก็ได้ใส่นมที่กินอยู่2ช้อนโต๊ะต่อไข่1ฟองโรยเกลือพริกไทยตีให้เข้ากันเอาเข้าไมโครเวฟไม่ต้องปิดฝามันไม่ระเบิดความร้อนสูงประมาณ45วินาทีคนรอบที่1เวฟอีกประมาณ20วินาทีคนรอบที่2เสร็จเรียบร้อยเทไข่ใส่จานเราชอบฉีกเบคอนโรยเป็นชิ้นๆไข่ชีสและเบคอนเป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกันแล้วอร่อยมากไข่ทั้งหมด3ฟองได้โปรตีน18กรัมบวกเบคอนอีก2ชิ้น4กรัมรวมเป็น22กรัมขนมปังกินได้ไม่เกิน2แผ่นต่อมื้อถ้ามันเล็กมากเป็น3แผ่นก็ได้กินขนมปังได้บ้างแต่โปรตีนต้องมากกว่าเสมอวันไหนรู้สึกเบื่อกินอาหารลดน้ำหนักเมนูนี้ช่วยได้มากไข่ตุ๋นหมูสับดูไม่ค่อยสวยงามแต่ไม่ผิดหวังแน่นอนชั่งหมูบดดิบให้ได้เกิน50กรัมใส่น้ำประมาณ3ช้อนโต๊ะให้พอคลุกคลิกเอาเข้าไมโครเวฟเอาจานปิดไว้ประมาณ45วินาทีบี้ให้มันแตกกระจายดูว่าไม่มีส่วนไหนเป็นสีชมพูตอกไข่กี่ฟองก็ได้เราใช้3ฟองใส่แม็กกี้โรยพริกไทยแบบเป็นผงๆแล้วตีให้เข้ากันใส่หมูสับใส่น้ำหมูเข้าไปด้วยเลยเพิ่มน้ำอีกประมาณครึ่งถ้วยตวงเราชอบให้มันแบบเป็นซุปคนให้พอเข้ากันใส่ไมโครเวฟตั้งไฟแรงปานกลางประมาณ2นาทีดูว่าเป็นไงบ้างถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปก็เพิ่มน้ำได้ยังไงก็ไม่ผิดแล้วเวฟอีกประมาณ20วินาทีไมโครเวฟแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันพอทำไปเรื่อยๆก็จะชินเองเหมาะกับคนทำอาหารไม่เป็นอย่างเราเพราะถ้ายังไม่สุกก็เวฟต่อได้เสมอถ้ารู้สึกว่ากินไข่ตุ๋นเปล่าๆมันจะเศร้าเกินไปเราขอแนะนำกินกับข้าวผัดปูเซเว่นของโปรดของเราอย่าเพิ่งตกใจเรามีเทคนิคให้ไม่อ้วนใช้ซ่อมเจาะรูด้วยความแค้นเอาเข้า
ไมโครเวฟ 3-4 นาทีทุกคนทำเป็นแบ่งข้าวผัดครึ่งหนึ่งกินตอนนี้อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้กินมื้ออื่นคนเราไม่ได้อ้วนเพราะกับข้าวไม่ค่อยคลีนนะแต่จะอ้วนเพราะกินข้าวเยอะเกินไปเวลาเอาข้าวออกครึ่งหนึ่งและกินโปรตีนให้ถึงมันจะปลอดภัยเสมอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันคนเราควรจะได้โปรตีน 20-30 กรัมต่อมื้อเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ100 กรัมไข่1ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์50 กรัมเพื่อความง่ายไข่3ฟองเท่ากับเนื้อสัตว์150 กรัมหมูสับ60 กรัมทำให้สุกจะเหลือประมาณ50 กรัมรวมเป็นเนื้อสัตว์200 กรัมไม่นับโปรตีนในข้าวผัดใดๆทั้งนั้นนับเป็นข้าวล้วนๆครึ่งกล่องประมาณ107 กรัมนี่คือสัดส่วนของอาหารลดน้ำหนักกินเนื้อสัตว์ให้มากกว่าข้าวเสมอสำคัญมากอิ่มสนิทสบายท้องไก่โรติสเซอรี่กับผักนึ่ง1 ตัวกินได้ 4-5 มื้อเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเอาไปทำได้หลายอย่างเอากระดูกออกก่อนใส่ตู้เย็นมันจะง่ายเก็บได้ในตู้เย็นถึง4 วันถ้ารู้ตัวว่ากินไม่ทันเอาเข้าช่องแข็งอยู่ได้เป็นเดือนเลือกผักแข็งๆอะไรก็ได้ที่ชอบเราชอบฟักทองญี่ปุ่นหั่นยังไงก็ได้ให้หนาประมาณครึ่งนิ้วและไม่โดนนิ้วตัวเองบรอกโคลีกลิ่นประหลาดแต่พอสุกแล้วรสชาติดีมีประโยชน์มากๆหั่นเป็นต้นไม้เล็กๆแครอทเป็นผักที่ถูกที่สุดในซุปเปอร์มาร์เก็ตหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกันหั่นผักทุกอย่างเตรียมใส่กล่องไว้เลยพอจะกินก็โรยเกลือใส่น้ำประมาณครึ่งถ้วยตวงยังไงก็ไม่ผิดเอาเข้าไมโครเวฟใช้จานครอบไว้จะได้อบไอน้ำใช้ความร้อนสูงประมาณ3 นาทีครึ่งเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วผักทุกอย่างนิ่มหวานอร่อยคลีนเฮลตี้สุดๆชั่งไก่ให้ได้เกิน100 กรัมถ้ามีกระดูกอยู่ด้วยก็ให้เกิน150 กรัมติดหนังติดมันหน่อยไม่เป็นไรอุ่นในไมโครเวฟเอาฝาครอบประมาณ2 นาทีตักผักใส่จานโรยเกลือพริกไทยตามสบายเสร็จพร้อมกินเนื้อไก่ประมาณ150 กรัมคาร์โบไฮเดรตจากฟักทองนิดหน่อยผักพวกนี้แคลอรี่ต่ำมากกินได้ในปริมาณที่เยอะแล้วจะรู้สึกถึงความอิ่มนานแบบสงบถ้าใครปกติกินข้าวทุกมื้อแค่เปลี่ยน1 มื้อมากินเนื้อสัตว์กับผักและทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะน้ำหนักจะลดแน่นอนถ้าใครต้องการความแซ่บไปซื้อไก่จากร้านส้มตำก็ได้แต่ไม่ใช่ไก่ KFC นะมันฝรั่งอบกับเบคอนทำเบคอน1 ชิ้นเหมือนเดิมมันฝรั่งเป็นสิ่งที่ถูกและอิ่มอักมากเลือกอันที่หนาประมาณ1 นิ้วเพราะไมโครเวฟจะสามารถทะลุทะลวงเข้าไปรอบด้านได้ลึกประมาณครึ่งนิ้วแต่ถ้ามันใหญ่เกินไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่าแล้วเวฟต่อได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่มีอะไรเรื่องใหญ่ในวิดีโอนี้ใช้ซ่อมเจาะรูระบายอากาศให้ทั่วมันฝรั่งเอาเข้าไมโครเวฟไม่ต้องครอบฝาความร้อนสูงประมาณ3 นาทีจะเห็นไอน้ำขึ้นและมีเสียงเหมือนมันฝรั่งระบายอากาศลองใช้มีดจิ้มถ้ายังไม่นิ่มทะลุลงไปเวฟต่ออีกสัก1 นาทีเสร็จไมโครเวฟจะกลายเป็นซาวน่าผ่ามันฝรั่งลองจิ้มดูว่ามันสุกทะลุทะลวงเข้าไปถึงตรงกลางไหมถ้าสุกแล้วมันจะจิ้มลงไปด้วยความง่ายดายโรยเกลือพริกไทยใส่เนยขนาดประมาณครึ่งนิ้วโป้งตอนมันร้อนๆจะได้ละลายลงไปใช้ซ่อมบี้ให้มันเข้าเนื้อซาวครีมเป็นไขมันดีทำจากนมใส่แค่2 ช้อนชาพูนๆไม่ได้ทำให้แคลอรี่พุ่งขึ้นอะไรแต่ทำให้ความอร่อยพุ่งทะยานขึ้นเป็นระดับร้านอาหารโรยเบคอนกรอบมันจะไม่อร่อยได้ยังไงกินเป็นไซด์ดิชคู่กับไก่โรติสเซอรี่หรือเนื้อสัตว์อะไรก็ได้รักษาความสมดุลของโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเสมอกินวันละ1 หัวพอนะมันฝรั่งถึงจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแต่แคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์เยอะมากซึ่งต่างจากการกินมันฝรั่งทอดกรอบเป็นถุงๆอย่างสิ้นเชิงเพราะมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกหยุดกินไม่ได้และเฮลตี้กว่าเฟรนช์ฟรายมากข้าวผัดไก่ชั่งไก่ให้ได้เกิน100 กรัมไม่จำกัดแล้วแต่ความหิวชั่งข้าวให้ได้ประมาณ100 กรัมหรือประมาณ4 ช้อนโต๊ะพูนๆไม่เกิน150 กรัมนะผักแช่แข็งใช้แทนผักสดได้ถ้าคิดว่าสะดวกกว่าใส่ไมโครเวฟประมาณ2 นาทีระหว่างนั้นตอกไข่เตรียมไว้1 ฟองเจาะไข่แดงให้แตกพอข้าวเสร็จเอาไข่ใส่ไมโครเวฟทำไข่ดาวเหมือนเดิม20 วินาทีหรือจนมันระเบิดเทไข่ใส่ข้าวแล้วทำไข่เหมือนเดิมอีก1 ฟองเราซูมให้ดูว่ามันจะเห็นไข่ขาวกลายเป็นสีขาวให้เตรียมตัวรีบปิดไมโครเวฟก่อนที่มันจะระเบิด
นี่ไม่ใช่ช่องคนทำอาหารเป็นนะ เราแค่รู้ว่าต้องกินอะไรน้ำหนักถึงจะลดเฉยๆ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ปรับตามสบาย โรยพริกไทยผงใส่แม็กกี้ อยากใส่อะไรปรุงรสก็แล้วแต่ ใช้ช้อนส้อมคลุกอย่างกระฉับกระเฉงจนมันกลายเป็นข้าวผัด เราชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้ว เนื้อไก่100 กรัมบวกไข่อีก2ฟองรวมเป็นเนื้อสัตว์200 กรัมต่อข้าว100 กรัมเป็นข้าวผัดที่โปรตีนสูงมากอร่อยอิ่มสนิทจริงๆแล้วจานนี้เรากินไม่หมดนะเก็บไว้กินต่อได้ถ้าอิ่มคือหยุดถ้าไม่หิวไม่ต้องกินตอนหิวเท่านั้นป๊อปคอร์นนูเทลล่าใช้เมล็ดข้าวโพดดิบแบบนี้มันจะอาศัยอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆถั่วใส่เนยประมาณ1นิ้วโป้งเทข้าวโพดดิบประมาณ2อุ้งมือเอาเข้าไมโครเวฟครอบฝาใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีฟังเสียงเอาพอมันเริ่มพ็อปช้าลงก็ปิดเร็วไปดีกว่าช้าไปมันไม่เร็วมากใช้ผ้าเอาชามออกมาอย่างระมัดระวังอย่างยิ่งต้องใช้เกลือที่เป็นผงๆนะไม่ใช่ใช้ที่เป็นเกล็ดๆมันจะได้ติดกับป๊อปคอร์นใช้ช้อนคลุกระวังมือโดนชามแบบเราร้อนมากถ้าใครชอบกินแบบเค็มๆก็เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าใครชอบนูเทลล่าก็ใส่ได้1ช้อนชาพูนๆเท่านั้นนะห้ามเกินเลยคลุกไปเรื่อยๆกินไปคลุกไปเดี๋ยวมันก็คลุกทั่วเองป๊อปคอร์นคือธัญพืชเต็มเมล็ด 100% มีไฟเบอร์เยอะมากเหมือนเราใส่เมล็ดข้าวโพดดิบไปนิดเดียวแต่มันฟูบานขึ้นมาเป็นชามยักษ์ช่วยให้อิ่มท้องได้นานในขณะที่แคลอรี่ต่ำมากๆนี่เป็นของกินเล่นของโปรดของเรากินตอนดูทีวีหวานๆเค็มๆเพลินมากๆดีกว่าขนมถุงแปรรูปทุกชนิดอร่อยที่สุดไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าชอบความสะดวกของอาหารในวิดีโอนี้เข้าไปดูวิดีโออาหารในเซเว่นกินแล้วไม่อ้วนก็จะยิ่งสะดวกมากขึ้นไปอีกมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมออ่านทุกอันขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย